ถ้าผมจะบอกว่าผมเชื่อเรื่องโชคชะตาคุณจะเชื่อเหมือนที่ผมเชื่อบ้างหรือเปล่าแล้วผมว่าค็อกเทลมาถึงทุกวันนี้ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญไม่อะทุกอย่างมันจะมาด้วยเหตุผลไหนก็แล้วแต่บังเอิญหรือไม่บังเอิญก็แล้วแต่ผมเป็นคนเลือกไม่ใช่องค์ประกอบเลือกให้ผมไม่รู้สิองค์ประกอบเหล่านั้นมันอาจจะถ้ามองจากมุมเรามันก็เป็นเหตุบังเอิญถ้าวันนั้นการเรียนพุทธศาสนาไม่ได้ยกเลิกให้กลายเป็นการโปรโมทคอนเสิร์ตในหอประชุมถ้าวันนั้นผมโดดเรียนตามปกติผมไม่เล่นดนตรีตั้งแต่แรกด้วยซ้ำมองจากมุมผมสิ่งที่ผมตัดสินใจไม่ใช่เรื่องบังเอิญและสิ่งที่คนอื่นตัดสินใจว่าจะทำอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกคนล้วนตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้มีใครบังคับให้ตัดสินใจเขาเลือกเองแต่ความสำเร็จของผมไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผมคนเดียวความสำเร็จของผมมันเกิดขึ้นจากคนจำนวนมากพาให้มันเป็นไปเมื่อวงเดินทางมาถึงพักหนึ่งมันก็ยังรวมไปถึงการเจอกันของคนที่จะกลายมาเป็นส่วนสำคัญในการเดินหน้าไปของวงผู้จัดการหมีตับหมูไป4ครับเบคอนไป10หมูสไลด์อีก10 3ชั้นอีก10โคขุนไป12กุ้งขอสัก10ไอโต๊ดแกะได้ช่วยเติมบางอย่างที่เรามองไม่เห็นแมงกะพรุนสัก3ครับหมูเนี่ยครับเอา20เบคอนอีก20 3ชั้นอีก20ให้เราไปได้ไกลยิ่งขึ้นกุ้งไอโต๊ดจะแกะไหวขอมาอีก10 15 100กว่าถาดมีตัดสินใจจะมาเจอเมื่อเราคุยกันเราถึงรู้สึกว่ารสนิยมเราต้องกันที่จะทำงานด้วยกันบู๊ถ้าเขาไม่ได้เล่นเพลงนั้นให้ฟังผมไม่ตัดสินใจจะเล่นดนตรีและเขาเป็นคนที่สอนให้เรารู้ว่าการตั้งวงดนตรีก็ต้องทำอะไรกันบ้างจากคนที่ไม่ได้เล่นดนตรีเลยแม็กหรือรีมายด์ให้เราเห็นตัวเองในเวลาเด็กความรู้สึกนึกคิดความรักความผิดหวังความโกรธกบฏหรืออะไรก็แล้วแต่มันมากกว่าตอนนี้เยอะแล้วแม็กก็ทำให้เราระลึกถึงหลายๆอย่างก่อนผมรู้จักกับกรมาตั้งแต่เด็กๆจนวันหนึ่งกรกลายเป็นคนที่รู้ใจเราผ่านระยะเวลาครับรู้ว่าเราต้องการอะไรที่เราไม่ต้องอ้าปากไม่ต้องเอ่ยปากเพราะงั้นกรเลยกลายเป็นความสบายใจในการทำงานโจครับเขาอายุน้อยเพราะงั้นเขาจะมากับความคิดของเด็กรุ่นใหม่วิธีคิดของเด็กวัยเยาว์ที่มองค็อกเทลเข้ามาว่าเขาเห็นค็อกเทลในสายตาเขาแบบไหนเน่งเป็นน้องคนหนึ่งตั้งแต่เขาม.5 จนทุกวันนี้เขาอายุ30กว่า33เนี่ยเน่งอยู่ตรงนั้นให้เราเสมอสำหรับข้างนอกอาจจะมองว่าทำไมไม่เอาเขามาอยู่ตรงนี้เราไปให้น้ำหนักกับคนตรงหน้ามากมายมหาศาลนะก็แบบโหเนี่ยมันคือคนข้างหน้าและนี่คนข้างหลังแต่ที่นี่เราไม่ได้ทำกันแบบนั้นเราคิดว่าวงทั้งหมดนี่คือจำนวนของวงที่แท้จริงนี่ไงจริงๆค็อกเทลมันไม่ใช่ความสำเร็จของคน4คนมันเป็นความสำเร็จของคนจำนวนมากที่ประกอบกันขึ้นมาไม่ว่าคนนอกจะมองอย่างไรผมไม่ทราบแต่ผมที่แน่ๆเราให้เกียรติคนเหล่านี้ประหนึ่งคนของเราครอบครัวของเราเป็นพื้นที่ของเราแล้วเราดูแลทุกคนอยากให้เขารู้ว่าเราขาดเขาไม่ได้พูดเรื่องแฟนเพลงเนี่ยมันยากอยู่อย่างหนึ่งแฟนเพลงบางคนเนี่ยในวันที่วงเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เคยมีแฟนเพลงที่พูดว่าเราไม่ได้เหมือนเดิมเราดูแลเขาไม่เหมือนเดิมเราไม่ได้สามารถที่จะใช้เวลาเขาได้เหมือนเดิมแล้วเขาก็จากเราไปตามเวลาสิ่งที่เราพยายามจะเป็นที่สุดคือเราอยากจะจริงใจเท่าเดิมในนิสัยไม่ดีของเราพยายามจะทำให้มันดีขึ้นในนิสัยดีของเราพยายามจะรักษาให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปเพลงของเราทุกครั้งที่เราส่งเพลงของเราออกไปให้แฟนเพลงมันก็ไม่ใช่เพลงของเรามันกลายเป็นเพลงของเขาเราสร้างงานของเราอย่างที่เราชอบเราเล่าเรื่องเพลงของเราอย่างที่เราอยากจะเล่าแต่เขาต่างหากที่เลือกด้วยตัวเขาเองชะตาเขาเองว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงโปรดของเขาเป็นผู้เลือกผมไม่ได้ยัดเพลงใส่หัวเขาได้ก็พึงเราลึกอยู่เสมอว่ามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนเลือกมันขาดกันไม่ได้ทั้งหมดนี่มันคือระบบนิเวศความสำเร็จของเราคือระบบนิเวศของการเกื้อกูลกันซึ่งแต่ละคนที่อยู่ในหน้าที่ของตัวเองและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์ดีแล้วที่สุดเท่าที่จะทำได้เรื่องของหน้ากากหอยนางรมถอดหน้ากากครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมตัดสินใจที่จะไปรายการแล้วก็เป็นเรื่องของรายการที่ตัดสินใจว่าจะมาชวนผมต่างคนต่างตัดสินใจผม
ผมเชื่อในการเลือกเราเป็นคนเลือกแต่ผลลัพธ์นั้นถูกกำหนดไว้แล้วจากการเลือกนั้นๆพูดถึงพี่ตั๊กฉันหลุดลอยไปสุดสายตาโอ้ใจทำไมหัวใจไม่หลับจำวันที่เขียนเพลงดึงดันขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เขียนขึ้นมาโดยตั้งใจให้เป็นเพลงร้องคู่ถึงมีการท้ากันในห้องที่แต่งเพลงนั่นแหละคุยกันฟิลิปก็พูดว่าพี่ไม่ชวนพี่ตั๊กมาร้องด้วยเลยอะเราก็เลยคิดว่าเขาท้าลองดูก็ได้แล้วพี่ตั๊กก็มาพี่คิดว่าพี่เป็นนักร้องที่แบบว่าตกยุคไปแล้วเนาะพี่ก็นึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งจะมีโทรศัพท์จากเขาโทรมาชวนเราให้เราไปฟีดด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่แบบว้าวตื่นเต้นมากเลยมันเกินฝันมากเลยคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยพี่ตั๊กเคยพูดว่าแบบพอโอมมาร้องเพลงพี่โอมทำให้พี่กลับมาได้ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งทำให้เพลงพี่กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและพอพี่มาร้องเพลงที่ผมเขียนเพลงของผมก็ทำให้เพลงผมมีชีวิตมากไปกว่าที่มันควรจะมีก็คือได้ฟังครั้งแรกแล้วพี่ก็แบบว่ากลัวเลยอะค่ะคือมันเพราะมากแล้วก็กลัวตรงที่ว่าเฮ้ยเพลงมันยากเนาะกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้กลัวจะแบบว่าน้องคาดหวังในตัวเราแล้วเรากลัวจะทำให้น้องแบบอะไรอะผิดหวังเงี้ยซึ่งน้องให้ไปร้องครั้งแรกก็ร้องหมาไม่แดกเลยพี่อะตายห่าเลยอะเหงื่อนี่แตกพักเลยอะมันก็แบบแปลกเขาพี่ตั๊กก็จะบอกว่าแบบแปลกดีนะมันเหมือนดวงมันหนุนกันมามีดวงมีจริงไม่มีจริงไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆพี่มีพระคุณกับผมคิดถึง คิดถึงโอมคิดถึงชาวคิดถึงปาร์คคิดถึงฟิลิปทุกคนเก่งหมดเลยแล้วแบบเราได้ไปคุกคีได้ไปใกล้ชิดได้เห็นนะแบบว่าโอ้โหไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงก้าวมาเป็นวงชั้นหน้าของแบบแนวหน้าของเมืองไทยเนาะแล้วทำไมแฟนคลับเขาถึงเหนียวแน่นเพราะฝีมือจริงๆพี่บอกว่าคนเราอ่ะมันจะอยู่ได้กับเพราะคุณภาพมันจะอยู่ได้นานอะไรเงี้ยพี่ก๊อฟนะพี่ก๊อฟนี่กลายเป็นแบบมิตรภาพต่างวัยที่มันยาวนานนะเราอายุห่างกัน3 ปีคุยกันมาเรื่อยเปื่อยมีเรื่องตลกเต็มไปหมดในความสัมพันธ์นั้นอยู่จินนี่แล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นก็ช่วงหนึ่งก็เมาแล้วก็ชอบโทรหาโอมผมอาจจะเป็นคนเกลียดไอ้โอมคุมร้องมากยังไม่ผ่านอีกวะทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ยมันยังไม่ผ่านอีกเลยเพลงรักจริงให้ดิ้นตายเนี่ยอัดส่งไปก่อนแล้วนะอัดส่งไปก่อนเขาขอนัดคิวใหม่เลยเราโอ้โหเชี่ยแม่งโดนโอมเป็นไล่กลับมาเขียนเราเขียนทีแรกเราเขียนให้มันบอกไม่เอาอันนี้ดูไม่เป็นพี่เลยพี่ไปเขียนมาใหม่เขียนกันนะครับสมบูรณ์แล้วกูว่าแล้วว่าโดนแน่ๆมันไม่มีอะไรผ่านไปง่ายๆเลยสินะไม่น่าไปทักเลยกูทั้งที่จริงๆเป็นเพลงกูกับทีลี่เบิร์ดมันก็ไล่แก้นะเนื้อพี่อย่างนี้ไม่คู่ควรกับทีลี่เบิร์ดเลยพี่ไปทำมาใหม่คือนอกจากมัน QC แล้วมันให้ภรรยา QC ด้วยพี่ก๊อฟถูกเลือกมาด้วยเหตุผลของความเป็นที่รักเขาเป็นที่รักของเราอ่ะเราถึงเลือกเขามันมีโอกาสให้โคจรมาเจอเรื่อยๆอ่ะในช่วงชีวิตหนึ่งเราเล่นดนตรีครั้งหนึ่งเราอยากทำงานกับคนที่เรารักเลยไม่สำคัญเลยว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนอ่ะโอมมีความเป็นผู้ใหญ่และเด็กโอมมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์และศิลปินเขาเหมือนเป็นคนที่รู้แจ้งในศาสตร์ต่างๆได้ลึกซึ้งเป็นนักธุรกิจที่เป็นศิลปินด้วยเป็นคือทำอะไรก็เก่งไปหมดที่สำคัญคือจิตใจเขาดีคือพูดง่ายๆว่าโอมคือต้นแบบของหัวหน้าที่ผมอยากเป็นหมายถึงว่าผมดูเขาแล้วคือผมทำค่ายเพลงอยู่เนี้ยบางอันสมมุติว่าเดือนนี้ถ่ายมีไม่ได้ไม่รู้จะลอกข้อสอบใครจะลอกข้อสอบไอโอไม่มีนะที่ซึ้งคือเขาคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายที่รักที่สุดในชีวิตคนหนึ่งพี่แจ๊สค็อกเทลเนี่ยเป็นวงดนตรีที่สื่อความหมายในบทเพลงความรักได้ค่อนข้างลึกซึ้งมากๆแต่ละคนในวงดนตรีอ่ะคือดูดีมากเพราะผมเคยเห็นวงค็อกเทลตั้งแต่ผมเล่นตลกนะแล้วก็ไปดูเขาไปเห็นเขาที่ไปดูอมที่ CDC มันก็มีเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งเธอทำฉันเสียใจนี่วงนี้แต่เรารู้จากชื่อเพลงแต่เราไม่เคยเห็นเขานั่นคือครั้งแรกที่ผมได้เห็นแต่เราชื่นชมเขาในฐานะที่เขาเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์อาชีพชอบงานของเขาชอบแอททิจูดของเขาที่มีต่องานและเชื่อในน้ำเสียงของเขาคือบางทีเราเลือกคนที่จะมาฟีเจอริงผู้ชายคนนี้ที่จะร้อง
ร้องในเพลงนี้เราเลือกเขาโดยคิดถึงเนื้อเสียงเขาก่อนเลยแล้วแบบจินตนาการในหัวจากการแบบเหมือนฟังเพลงเขาหลายๆเพลงแล้วพยายามจะแบบซิมูเลตเอาเองว่าแบบเสียงได้ไหมเพราะว่ามันใช่อ่ะ ค็อกเทลเนี่ยในประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักเขาแน่นอน แล้วอันเนี้ยความรู้สึกของตัวผมเองอะโหเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตได้ฟีลลิ่งกับวงดนตรีระดับประเทศ วันที่เขาโทรมาเนี่ยจำได้เลยดีใจมากๆเลยเคยได้แต่เจอกันหลังเวทีแล้วก็ได้คุยกับครั้งนี้โอมเขาก็อยากจะร่วมงานกับเราดีใจมากๆจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งธงปลายทางของผมเหมือนกันนะ แล้วเขาได้พาเอาความสดชื่นเอาความเป็นเขาอะเข้ามาใส่ในเพลงอะแล้วมันเป็นสิ่งที่ค็อกเทลไม่มีอะครับ ไม่มีใครรักเรามากกว่าเมียเราอีกแล้ว ต่อให้เราเป็นศิลปินนะเขาก็ชอบเราแค่เปลือกเวลาวันหนึ่งเขาเห็นเนื้อในจริงเขาอาจจะทิ้งเราไปก็ได้ แต่เมียเราเนี่ยอยู่ข้างเราเสมอตั้งแต่เรายังไม่มีชื่อเสียงจนมีชื่อเสียงเขาเป็นแรงขับเคลื่อนคัด เขาทำให้เราได้เห็นมุมอื่นทำให้ส่วนผสมของค็อกเทลตรงเนี้ยมันแปรเปลี่ยนไปได้อีก ขอบคุณที่เห็นค่าขอบคุณที่เห็นอะไรในตัวพี่นะถ้าเราคิดนะเราเป็นตลกอย่างเงี้ยมันยากนะ มันยากที่วงดนตรีวงหนึ่งอ่ะเขาจะเห็นอะไรในตัวเราอ่ะ มันเปิดประตูบานใหม่ๆให้กับความคิดของวงด้วยให้เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้ทำงานร่วมกับเอนเตอร์เทนเนอร์มืออาชีพอัลบั้มนี้มันทำเหมือนเป็นอัลบั้มสุดท้ายอะเราต้องการความรู้สึกแบบเดียวกับตอนที่เราทำอัลบั้มแรกอะคือทำเหมือนกับว่าจะทำแค่ครั้งเนี้ยทำประหนึ่งว่ามันไม่เคยมีอัลบั้มไหนมาก่อนทำประหนึ่งว่ามันไม่ได้มีใครรอเราทำด้วยอิสระในใจว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราก็เป็นเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่คนฟังต้องการจากเรามากที่สุดก็คือเราแบบที่เราชอบเพราะว่าเราจะถ่ายทอดความสุขได้ยังไงถ้าตัวเราเองยังไม่มีความสุขในงานของเราเลยส่วนมันจะดังหรือไม่ดังเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องว่าเราต้องแต่งเพลงมาเพื่อหวังว่ามันจะต้องไปดังแต่เราแต่งเพลงอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็หวังได้แต่ว่าหลังจากเพลงออกจากมือเราไปแล้วมันจะเข้าไปสู่วัฏจักรระบบนิเวศของมันเองจากการพึ่งพาอาศัยกันอย่างที่ผมพูดไปอัลบั้มนี้จึงใช้ชื่อว่าชะตาของผมชะตาของคุณชะตาของเขาชะตาของเรามันมีจุดเริ่มต้นและมันมีจุดจบอัลบั้มนี้จึงมีจุดเริ่มต้นและมีจุดจบฟังอย่างนั้นก็ฟังดูซับซ้อนดีนะครับเพราะว่ามีคนอยากคุยกับคุณนะ